พาไปช้อปปิ้งก็รักแล้วเนี่ยวันนี้ เงินซื้อเราไม่ได้ถ้าไม่มากพอ เจอเพชรที่อยู่หลังอยู่ตรงห้องน้ำ จับได้พอดีว่าแบบนั่งนินทาเราอยู่นะห้องน้ำ คือตั้งแต่เด็กอ่ะเราอ่ะอยากเป็นนักแสดงแหละแต่การเป็นดารายากอ่ะ มันยากเหมือนกัน มันต้องมาเดินสยามคนละยุคกันเลิฟขอโทษสวัสดีครับกลับมาพบกับ24 Love อีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้เลิฟกับปูเป้อยู่ใจกลางเมืองเลย ที่หน้าบาร์ลับ ซึ่งจริงๆเขาจะเปิดกลางคืน แต่ว่าตอนนี้เรามาตั้งแต่เช้า วันนี้เดี๋ยวเราสองคนน่ะจะพาไปเจอกับต้องบอกว่าเป็น 2 ดาวรุ่งจากซีรีส์คาร์บอนไดออกไซด์ ไม่ใช่ออกซิเจน แค่นี้ก็จะเอาอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ อุ้ยทำไมมาเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนครับผม ครับสวัสดีครับนัทสุพนัทครับ ครับสวัสดีครับเพชรชนะภูมิครับ จากซีรีส์ ออกซิเจนเดอะซีรีส์ดั่งลมหายใจครับ เราบอกได้เลยว่าที่ The Emperor Secret ข้างในสวยมากอยากให้มา แล้วเราก็มาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมให้ทั้งสองคนทำดีกว่า แต่ว่าเทปเนี้ยมันไม่เหมือนกับอันอื่นใช่ไหมเป้ ใช่ไม่เหมือน เราจะมาทำความรู้จักเนี่ยทีละคนนัดเดี๋ยวเราเก็บไว้ทางหน้านะ ตอนเนี้ยเราขอรู้จักกันก่อน โอเคครับ นะฮะ ก่อนอื่นอันใดเวลาคนดูซีรีส์ออกซิเจนตอนนี้ก็กลางๆแล้วเนอะ ใช่ครับใกล้จะจบ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งเนี่ยเขาสองคนไม่ได้มาเจอกันที่ออกซิเจนนะเขาเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วหลายปี เจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่ ครั้งแรก 3 ปีเกือบ เจอที่ไหน 4 แคสงานหนึ่งครับ แล้วก็ไปเจอกัน ซึ่งตอนนั้นก็ได้เล่นด้วยกัน แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายทำอะไรเงี้ยก็แบบโปรเจกต์ก็พับไปก่อน ซึ่งอันนั้นก็คือได้เล่นที่คือเป็นคู่กัน ใช่ใช่ แล้วก็หายกันไปสัก 3-4 ปี หายไปไม่ถึงประมาณปี กว่า ปีหนึ่งนิด แล้วในช่วงนั้นแบบมีคุยกันไหม ๆคุยกันปกติครับ เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็คือก็รู้จักกันก็สนิทกันเป็นเพื่อนกันแบบว่าเป็นแก๊ง ตั้งแต่วันแรกจนมาวันนี้อยากรู้ว่ามาสนิทกันตอนไหนอะ ๆเรื่องก่อนหน้านี้มันจะมีเวิร์กช็อปกันนานอยู่ เป็น แต่ เดื ว่า อนเนาะ ใช่หลายเดือนมากได้เวิร์กช็อปได้คุยกันอะไรเงี้ยก็ มันกลายเป็นแบบเป็นกลุ่มใหญ่ มันเป็นกลุ่มใหญ่ที่แบบว่าถึงแม้จะเปิดกล้องหรือไม่เปิดกล้องนะตอนนั้นมันก็ ก็คือคุยแบบ คุยกัน ใน เป็น กลุ่ม เพื่อนกันแบบยาวๆแบบมีกลุ่มไปเที่ยวด้วยกันนู่นนี่นั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมาเรื่องนี้ถามว่ามันสนิทเพิ่มขึ้นไหมมันเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมมากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราว่าเราก็สนิทกันในระดับหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่เราจะมาโฟกัสงานกันแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนไม่ต้องมาแบบเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมให้ต้อง คือ ส มัน นิทกัน รู้กันอยู่แล้วว่าใครเป็นยังไง มันแบบจูนกันง่า ใช่ ยเพราะว่ามันเคยแบบเวิร์กช็อปกันมานานแล้ว ใช่คือเรื่องนี้เหมือนแบบพอมาเวิร์กช็อปกัน เราจะไปเน้นเรื่องแบบพัฒนาสกิลของแต่ละคนมากขึ้น รู้ใช่ไหมว่าต้องมาเล่นด้วยกัน ไม่รู้ตอนเจอครั้งแรกนั้นไม่รู้ เพราะว่าตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ยนัดไปแคสเหมือนเจอเขาว่านั่งอยู่หน้าห้องน้ำเขาว่าเป็นคนเข้ามาทัก อ๋อ นี่คือความทรงจำแรก ครั้งแรกเลยที่ นั่ แบ ง บ อยู่ใน เจอ ห้องน้ำ นั่งอยู่ เห ตร มื ง อนกัน แต่น่าเจอเขานั่งอยู่ในห้องน้ำ อ๋อ กำหมัดแหละกำหมัด แล้วเพชรอะ คือพอเจอคำถามเนี้ยตอบทุกครั้งแล้วดูมันแย่ทุกครั้งเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ เพราะทุกครั้งก็จะตอบว่าก็เจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าดูเขาดูแบบทำไมดูนิ่งๆ ดู ขนาดดูแบบ ช่างอะไรอย่าง นิ่ เงี้ ง ย ๆดูไม่คุย ก็คือด้วยความที่เขาลุกโมเดลเขาดูนิ่งๆ สูงเท่าไหร่ ไม่กล้าคุย 185 โอ้โห พี่ต้องเก็ตว่าโมเมนต์แรกที่เราเจอกันนะก็คือตัวเพจเองอะแคสก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเหมือนบทของนัทณตอนนั้นอะยังหาไม่ได้ แล้วเรารู้มาว่าเราต้องเล่นกับเขา ไม่รู้คือวันนั้นก็คือเขาก็เรียกไปที่สตูด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เดินเข้ามาแล้วเราก็เห็นนัดนั่งอยู่กับแม่2 คนตรงโซฟาอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องแบบใครวะแล้วก็เดินผ่านไปอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ไม่ได้ทักเราก่อนด้วยเขาก็แค่มองแล้วก็
แล้ววันหนึ่งที่รู้ว่าคุณต้องมาเล่นด้วยกัน หลังจากนั้นนานไหมอะ คือวันนั้นเลยปะ วันนั้นเลย แล้วรู้สึกยังไงหลังจากนั้น ไม่คือเพชรเข้ามาคุยกับเขาก่อนคือด้วยความที่เพชรเป็นคนแบบ เฟรนลี่ รู้คือตอนที่เขาบอกว่าเจอเพชรที่อยู่หลังอยู่ตรง ห้องน้ำ ห้องน้ำตอนนั้นก็คือก็เข้าไปคุยว่าแบบคนนี้คือใคร กำลัง อะไร เราอยู่แล้ว ก็แบบคนนี้คือใครอะไรยังไงเขามาทำอะไรอะไรเงี้ยก็ไปแอบถามเขาก็บอกว่าอ๋อคนนี้มาแคสเป็นตัวหลักนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเล่นคู่กับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ๋อโอเคเราก็เลยแบบออกจากห้องน้ำแล้วก็มาชวนเขาคุยเลยเขาก็คุยปกติก็แบบก็ไม่ได้หยิ่งอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ย อาจจะเป็นขี้หน้าตา เขานิ่งเฉย ใช่ ๆแค่เขานิ่งเป็นคนขี้อาย จริงไหมฮะ จริงครับส่วนมากถ้าเจอคนใหม่ๆอะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงแบบจะกล้าคุยอะไรอย่างเงี้ย คำว่าสักพักของนัดเนี่ยนานไหมอะ เออ สมมุติข้างนั้นมาแอลซิมาแอล ถ้าสำหรับฉันน่ะไม่นาน ไม่นานเพราะว่าเราเป็นรุ่นพี่ โอ๊ยเธออย่ามาสิดีเลย อ๋อ อันนี้ยังไม่เฉลยอันนี้ยังไม่เฉลย เดี๋ยวเราจะไปเฉลยใน EP หน้าว่าเขาอะเป็นอะไรกันบ้างมันเริ่มมายังไงถึงมาเป็นออกซิเจน ต้องบอกว่านัดได้เจอกับนักเขียนครั้งแรกคือวันที่ไปแคสเรื่องนี้แหละแล้วเหมือนนักเขียนอ่ะเขาได้คุยกับผู้กำกับแบบเฮ้ยอยากจะให้เรามาเล่นของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็คือเราคุยกันเรื่องนั้นอยู่ แล้วแบบถ้ามันมา2เรื่องชนกันมันก็จะแบบ แปลก แปลกๆ มันทำงานพร้อม ใช่ก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยเป็นเรื่องต่อไปได้ไหมถ้าเป็นเรื่องต่อไปก็น่าจะดีกว่าแต่พอเรื่องนั้นมันถูกทับโปรเจกต์ไปมันก็เลยเรื่องนี้มันก็เลยถูก ก็เลยกลายมาเป็นเจอกันและนี่ต้องเวิร์กช็อปเหมือนเดิมหรือ ต้อง ว่า เวิร์กช็อปเหมือนเดิมครับ แต่เข้มข้นกว่าเดิมมากและนานมากด้วยความที่ก่อนเปิดกล้องอ่ะเขาอยากให้คาแรคเตอร์มันเข้าถึงมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่า เข้าเส้น เพราะว่าเรื่องนี้แบบทุกคนล้วนจะคาแรคเตอร์แบบมีความแตกต่างกับตัวละครเยอะ ในชีวิตจริงใช่ไหม ใช่แทบจะทุกคนเลยก็เลยต้องแบบใช้เวลาค้นหาคาแรคเตอร์กันหลายคลาสเป็นเดือนเลยเรียนการแสดงก็10 ครั้งได้ โอ้โหที่บอกว่ามันไม่เหมือนมันคอนทราสต์อย่าง นั่นเลยคือพี่กีเขาพูดเพราะมาก คนเราไม่มีน้อยมากที่จะแบบว่าพูดครับทุกคำในชีวิตประจำวัน ครับ ว่ารับอะไรดีครับ รับอะไรดี หรือว่า คบ ในระหว่างวันก็จะไปไหนครับ ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับอะไรอย่างเงี้ย อ่า คือมันแบบน้ำเสียงในซีรีส์ก็จะไม่เหมือนชีวิตจริงในชีวิตจริงก็จะเป็นคนพูดไปเรื่อยพูดไปแบบพูดไปเยอะๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วโทนเสียงของเพชรก็ชีวิตจริงจะคีย์สูงๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องให้ปรับคาแรคเตอร์ให้เป็นพี่กีก็คือต้องไปค้นหาเสียง มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ใช่ก็คือต้องค้นหาเสียงว่าพี่เขาพูดยังไง จังหวะการพูดเป็นยังไง การเดินเรียนแม้กระทั่งบุคลิกภาพต้องยังไงอะไรเงี้ย แล้วมันติดมาในชีวิตจริงไหม ติดมานิดหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าก่อนที่จะมาเล่นเรื่องเนี้ยปกติแล้วเพชรเป็นคนคิดมากแบบมากเลยอะนัทก็รู้ว่าเพชรเป็นคนคิดมากแบบโคตรคิดมากเลยอะ ทำไมต้องคิดน่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองมาก่อนคือตั้งแต่เด็กอะเราอะอยากเป็นนักแสดงแหละอยากเป็นดาราด้วยความเป็นเด็กต่างจังหวัด อยากเป็นดาราเหมือนกันตอนเด็กรุ่นนี้จริงๆ เวลาคนถามก็บอกอยากเป็นดารา แต่การเป็นดารายากอะ อืม หนึ่งคือเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอะเรารู้สึกว่าแบบสมัยนั้นมันแบบ มันยาก มันยากเหมือนกัน มันต้องมาเดินสยาม สมัย คนละยุคกันเลิฟขอโทษสมัยนั้นเท่านั้นสยาม คนไปเจอเขาที่ อ๋อ ส เหรอ ยามไง สมัยแรกๆที่เพชรเข้ามาในกรุงเทพมาในงาน CFM จริงป่ะ จริง งานอะไรวะ งานซีดอ่ะ ใช่ เคยไปแคสด้วยนะ แค่เป็นดีเจ แต่ว่าต้องเป็นเจนหลังๆแล้ว เพราะว่าเจนไม่ทัน แต่พอเข้ามหาลัยดันโชคดีด้วยมั้งที่ได้เข้าธรรมศาสตร์อะไรเงี้ย กิจกรรมมันเลยแบบเยอะเราเลยได้แบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างจนทำให้สามารถที่จะรู้ว่าโอเคการเข้าวงการต้องทำอะไรบ้างต้องไปแคส อย่างนี้ก็เท่ากับเรียนวารสาร โอ้เพชรเรียนวิทย์คอม เรียนวิทย์คอมแต่ ไม่ ทำ เพราะ แต่ ที่บ้านอยากให้เรียน เก่งเนอะ แต่ว่าเทอม 1เราตั้งใจคือปี 1อ่ะเราก็เป็นลีดคณะเราก็รู้สึกว่าก็ยังสามารถเรียนได้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าสายรหัสช่วยสายรหัสเก่ง พอปี 2 เริ่มเอนจอยกับกิจกรรมมหาลัยแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า เละเทะ ใช่ปี2อะไปเป็นพิธีกรที่มหาลัยปี3ไปคัดลีดมหาลัยแล้วมันก็เลยแบบว่าเละเทะเลย แต่เรารู้สึกว่าเราเอนจอยกับการทำกิจกรรมมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้น ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็สามารถทำได้เลยเราอยู่ในจุดที่คนชอบบอกเราว่า เราไม่สุดในด้านนั้นด้านนี้อะไรเงี้ย นี่ไงคิดมากเห็นไหมเริ่มบอกแล้ว ไม่เพราะว่าพิธีกรอ่ะมันก็จะไม่ได้มีแค่เรา มันก็จะมีหลายคนแล้วคือสกิลเราก็จะกลายเป็นแบบอันดับ 7 ในจากทั้งหมดเก็ตไหมแล้วคือเราก็จะรู้สึกว่าเรามีแบบลำดับมาให้เราอยู่แล้วเราก็จะอยู่ท้ายๆตลอดอะไรเงี้ยต่อไปเป็นลีดเราก็ท้ายๆมันก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนชอบสร้างพลังลบให้ตัวเอง แต่มันก็มาจากที่ว่าคนอื่นก็มองมาด้วยแล้วเขาก็บอกเราว่าตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นไม่ดีอะไรเงี้ยแต่คือสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าแต่ถ้าเกิดเราอยู่อันดับเนี้ยมาตลอดแต่คุณก็ไม่ให้เราพัฒนาคุณก็ไม่ให้เราออกไปทำอ่ะเราจะขึ้นมาได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
มันก็คือโอกาสแหละทุกวันนี้สังคมเราก็เป็นแบบนี้อยู่สมมุติเรามีเด็กอยู่มันก็จะต้องมีการเปรียบเทียบใน6คนนี้มันก็จะต้องมีแบบอันดับ1 2 3ที่ได้ทำงานตลอดแต่ว่ามันก็จะมี5 6 7ที่แบบเขาก็อยากออกแหละแต่ก็เข้าใจมันก็ได้ในหลายมุมที่แบบลูกค้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบเขาไม่ได้โอกาสที่จะทำมันก็จะอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ถีบตัวเองขึ้นมาได้ ปรบมือสิฮะ ได้อีกแง่มุมเลยอ่ะเรามาเจอนัดกับเพชรวันนี้เราไม่คิดว่าจะได้เจอมุม วิ เนี้ย ชาการมากเลย เฮ้ยมันดีมากดูเป็นซีเครตจริง ๆ เหมือนที่เรามาบาร์ลับเดี๋ยวหลังจากบาร์ลับพี่ก็จะพาไปร้านลับเหมือนกัน ร้านลับ อัเนี้ยลับๆหมด เพชรปรับทัศนคติได้อะตั้งแต่ตอนออกซิเจนนะ เพราะว่าเจอเพื่อนหรือได้อะไร เพราะคาแรคเตอร์พี่กรีเนี่ยแหละทำให้คิดน้อยลง เพราะนั้นก็จะรู้ว่าปกติเพชรก็จะชอบเปรียบเทียบขนาดเพื่อนในกลุ่มกันเองเพชรก็ชอบเปรียบเทียบสกิลการแสดงอะไรของเพชรอย่างเงี้ยเพชรก็จะแบบปรึกษาแล้วเพชรก็จะรู้สึกว่า สู้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ตั้งแต่เวิร์กช็อปอันเก่าเพชรคิดแบบนี้ตลอด แต่เพชรเป็นคู่เมนเลยนะ ก็ยังรู้สึกอย่างนี้ อย่างของนัทเขาก็จะมีสกิลในมุมของเขาที่เรารู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้แบบนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนเหมือนจะมั่นใจในตัวเอง แต่จริงๆแล้วลึกๆเราไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลย เป็นคอนทราสต์อยู่ ใช่จนแบบพอมาได้เวิร์กช็อปออกซิเจนอะไรเงี้ยคุณครูก็ช่วยกระเทาะตรงเนี้ยของเราออกไป วันนี้เหมือนโดนเรียนเดี่ยวด้วย เรียนเดี่ยวแบบว่าเข้าไปแบบปรับทัศนคติเลยอะคือเหมือนเราเข้าไปคุยว่า คือครูเขาไม่ถามอะไรเลยเขาถามแค่ว่าคุณเป็นคนยังไง ซึ่งเชื่อไหมว่าณตอนนั้นอะเพชรตอบไม่ได้แล้วเพชรร้องไห้ คือมาเรียนอันเนี้ยก็คืออายุ25แล้วนะแต่คือเพชรไม่รู้ตัวเองว่าสรุปแล้ว25 ปีที่ผ่านมาฉันเป็นคนยังไง ฉันไม่สามารถอธิบายได้ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก็คือนัทก็น่าจะรู้แหละคือเพชรเป็นคนที่ถ้าอยากจะอยู่กับนัทอย่างเงี้ยเพชรก็จะปรับบุคลิกบางอย่าง เพื่อที่จะให้อยู่กับนัทได้ อยู่กับกลุ่มนี้ได้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนสุดท้ายคือเรารู้จักคนเยอะจริง แต่เราไม่ได้แบบมีกลุ่มเพื่อนที่จะแบบเย็นนี้ไปกินข้าวกันนู่นนี่นั่นคือไม่มีเลยนะ ก็คือเหมือนแบบเราเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเข้าหาคนอื่นไปเรื่อยๆจนเราแบบว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะเราเป็นคนยังไงซึ่งครูเขาบอกว่าจริงๆเราต้องรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าเราเป็นคนยังไงเพื่อที่คนอื่นอะจะได้มาเอนจอยกับในสิ่งที่คุณเป็นได้ว่ากลุ่มนี้เขาต้องการคนเข้าไปอยู่โดยที่คนคนนั้นต้องมีสิ่งนี้ตอนเนี้ยตัวเองยังไม่รู้เลยว่าคุณมีอะไรอยู่ในตัวเอง แต่ตอนนี้รู้แล้ว ก็รู้แล้วอะไรเงี้ย ก็ยังไม่รู้ นึกว่าจะตอบอย่างนี้ ก็กลับย้อนมามองตัวเองว่าสรุปเราเป็นคนยังไงเราก็คือแค่ใช้ชีวิตให้รู้ว่าเราจะทำอะไรในแต่ละสิ่งเราไม่ต้องคาดหวังว่า ถ้าเราอยากอยู่กลุ่มนี้เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างถ้าเกิดเราอยู่ไม่ได้สุดท้ายแล้วมันก็คือไม่ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละครับก็เลยแบบรู้สึกแบบเอาหรอ แต่ถ้าตอนนี้ถามแล้วตอบได้แล้วใช่ไหมอยากรู้ว่าถ้าเป็นคำถามแบบอารมณ์แบบ abstract อย่างเงี้ย โอ้โหแต่ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงประกวดดาวเดือนนะ เสน่ห์ของคุณคืออะไร เสน่ห์ของทุกคนคือความเป็นตัวของตัวเอง มันคือเรื่องจริงทุกอย่างคือถ้าเราแสดงออกทุกอย่างมาด้วยความจริงใจและเป็นตัวของตัวเอง เราไม่ต้องประดิษฐ์อะไรนั่นคือเสน่ห์ของทุกคนเราตอบไม่ได้ว่าทุกคนมีเสน่ห์ยังไง เราแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกในทุกสิ่งนั่นคือเป็นเสน่ห์อยู่แล้วครับ10 คะแนน เขาให้คะแนนตัวเอง แต่คืออันเนี้ยก็คือมันเป็นเรื่องจริงที่นัทก็เคยบอกเขาในช่วงแรกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะนัทมองว่าคือแต่ละคนอ่ะมีจุดดีแล้วก็จุดด้อยของตัวเองทั้งนั้นแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบปรับเปลี่ยนอะไรในความเป็นตัวเราอ่ะคือเราแค่เป็นตัวเราแต่เราเป็นเบสเวอร์ชันของตัวเราเป็นตัวเราในแบบดีที่สุดของตัวเราแค่นั้นเพียงพอแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแบบไปตามคนอื่นคนนี้เป็นแบบนี้เฮ้ยเราอยากจะเป็นแบบนี้พอเห็นคนนี้เป็นแบบนี้เราก็จะอยากจะเป็นแบบนี้เราแค่เป็นตัวเราแต่เราทำตัวเราให้มันดีที่สุดแค่นี้ก็พอ โอ้โหอันนี้ปาดงงไปเลย ในชีวิตส่วนตัวเนี่ยมีอะไรที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยชอบเป็นพิเศษไหม ช่วงนี้เหรอจริงๆอย่าเล่นซีรีส์เยอะๆอย่าเล่นละครเยอะๆอันนี้ก็คือขายงาน อันนี้คือ ตัว ฝาก เง ไปถึงใคร ฝากไปถึง ฝาก ทุ ไป ก ถึ ๆ ง คน ใคร ที่ดูอยู่นะครับก็ยังอยากทำวงการอยากถ่ายซีรีส์อยากพัฒนาฝีมือเรื่องการแสดงตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกย้อนกลับเป็นเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสแล้วก็ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นว่าในการพัฒนาของเพจเลย เฉพาะซีรีส์เหรอหรือหนังละครเอาหมด ทุกอย่างคือง่ายๆคือเราอยากเป็นนักแสดง ซึ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับโอกาสจริงๆยังไงก็ นั่นแหละหลังจากนี้ติดต่อมาตึม ได้ครับ ไม่ยอมไม่ยอม ถ้านานๆแต่ว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็น่าจะเป็นพี่พีชออกัสนะครับ รู้สึกว่าชอบการแสดงของพี่เขาแล้วเราก็อยากทำได้แบบพี่เขาในหลาย ๆ บทบาท ขอแสดงให้ดูบทหนึ่งเราลองจิบนะซิลองจิบนะ พาไปช้อปปิ้งก็รักแล้วเนี่ยวันนี้ชวนไปช้อปปิ้งก็พอ รักไหม ก็ต้องดูว่าพาไปซื้ออะไร อ่า เงินซื้อเราไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
บ้าแต่มันก็อยู่กับแบบหลาย ๆ อย่างอยู่ งั้นก็แบบจีบไงแบบเริ่มต้นด้วยการจีบหรือว่าไปซื้อของกัน อ๋อ มา อะไรเงี้ยก็จะมันก็จะถูกทางเพราะว่าเราก็ชอบไง ไม่ใช่ว่าแบบไปครั้งเดียวชวนไปซื้อของเราก็จะได้เป็นแฟนมาก ต้องซื้อหลายอย่าง ไม่ ทำไมอ่ะพูดผิดอ่ะ วันนี้ก่อนที่จะออกทะเลไปมากกว่านี้ กิจกรรมของเราก็คือว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณเนี่ยถ่ายภาพนัด จำชื่อไม่ได้เหรอเมื่อกี้ เพชร แกงอ่ะ และมีอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้เพชรเนี่ยสอนให้พี่กับพี่เป้เนี่ยถ่ายภาพคุณสองคน แต่ต้องบอกก่อนนะเทคนิคไม่ได้มากอะไรนะ แต่ว่าก็คือใช้จิตวิญญาณ เดี๋ยววันนี้ลองดูเราอยู่ที่ The Emperor Secret ตรงเนี้ยมันมีมุมสวยเยอะมาก ซึ่งถ้าใครอยากมาเที่ยวเนี่ยมากลางคืนนะ อันนี้เราแอบมากลางวัน เอากล้องมา ครับเอามาครับ เอาเดี๋ยวยืมกล้องใครสักคนแถวเนี้ย มาเดี๋ยวลองดู อันนี้คือกล้องประจำ ประจำครับเพราะมีอยู่ตัวเดียว อ่า ง่ายปะง่ายปะ ชอบเราสนิทกันละแต่นี้นัดก็เริ่มหา ไม่ได้ห่างนี่ก็ เออ กอดได้ อยากพูดมากแต่มันยังพูดไม่ได้ใช่ไหม ทำไมอ่ะ เป็นรุ่นพี่ไง อ๋อไปเลยไปอยู่เนี่ยไปอยู่คนเดียวได้ มาดูก่อน ถ้าสมมุติว่าบรรยากาศแบบเนี้ยแสงประมาณเนี้ยเวลาถ่ายรูปอะเราใช้ออโต้หรือว่า ปกติใช้แมนนวล แปลว่าเขาถ่ายเป็น ออโต้มันไม่ได้จริงๆเนาะ ทำไมอ่ะ ก็ใช้แล้วก็ไปแต่งในแอปอีกที ปกติเธอก็ใช้อันนี้ก็แมนนวลไหมนะถ้าเคยใช้กล้องนี้ถ่ายแล้ว หรอ ใช่ ไหนลองดูซิไหนลองดูซิ นั่นแหละก็คือส่วนเนี่ยเบสิกมันก็ง่ายๆครับ ISO ที่มืดก็ IO สูงก็จะสว่างขึ้น Shutter Speed สูงมันก็จะเก็บภาพแบบเคลื่อนไหวได้ เดี๋ยวลองเริ่มดูก่อนที่นี่จริงๆมุมเยอะมาก มีตรงเนี้ยมีห้อง VIP ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ไหม คือส่วนใหญ่เพชรจะถ่ายเป็นแบบพอร์เทรตจะไม่ค่อยเห็นทั้งตัวอยู่แล้วจะเน้นหน้า เพราะมันเป็นเลนส์ฟิกไง มันจะต้องไกลหรือใกล้ ใกล้ใกล้มาก ใกล้กับอย่างเงี้ยเหรออันไหนลองถ่ายพี่ดิ อันนี้ก็คือจะเห็นแค่หน้าพี่เลยนะ โอ้โหไม่ให้ดูนะไม่ให้ดูไม่ให้ดู พี่คนน่ะโอ้ส่งให้พี่ด้วยนะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ อันถ่ายนะใช่ไหมอันนั้น ลองดูนะลองดู ตอนนี้เราก็ได้ภาพมาจุใจแล้ว ขอบคุณเพชรด้วยที่มาตีมจีนให้เรา เดี๋ยวต่อไปไม่ต้องจีนแล้ว แต่ Hidden เหมือนกันมี Hidden Bar ที่ The Emperor Secret ถ้าจะมาได้ก็สุขุมวิท31 ก็จริงๆเซิร์ชมาใกล้ๆ Homework ใช่ แต่ว่า ไม่ยาก ใช่แต่เดี๋ยวเราจะไป The Hidden เหมือนกันแต่เป็น Hidden Cafe เพราะว่าหิวมาก เรามาตอนที่เขาไม่เปิดไม่มีอะไรกินหิวไหมอ่ะ อยากกินเลยเย็น เดี๋ยวเราไปถึงเราก็แกงเราไม่ให้กินอะไรนะ เพราะว่าเรารู้เรื่องของเพชรมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเรื่องของนัดบ้าง พร้อมเนอะนะฮะ ๆหน้าน้องก่อนพร้อม พร้อมนะพร้อมแล้วก็ไปชัด เกาะไหลกันไปไหมเกาะไหล ผมไปแล้ว พี่ต้องย่อให้ด้วยอ่ะ น้องอ่ะแบบ ในชีวิตจริงอ่ะนัดเป็นคนที่ดราม่าเรื่องอะไรมา โหเยอะอะ แล้วทำไมฝั่งนี้ข มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบคนปกติไม่ค่อยเป็นกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่จบมาเรารักกันทุกคนเลยนะ นี่เป้ก็เรียน หัวเกรียนมันจะใส่ เป็นรุ่นพี่นะ ต้องกลับบ้าน ประมาณ ทุกวันศุกร์ว่า ใช่ ใส่ถุงเท้าลาดตะแตน อ้าวนี่เรียนจริงนะเนี่ย